สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำของเล่นซึ่งเป็นตัวเรือสำราญอีกตัวหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้เป็นตัวสีหน่อยนะก็ตัวนี้มันต้องแกะนะคะเดี๋ยวเราก็จะแกะไปเลยมันมาอย่างนี้ของมันนะก็เนี่ยนะคะลักษณะเรือสำราญเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะก็พวกนี้ก็เล่นกับน้ำนะคะมันก็จะมีแรงดันแล้วก็ลอยน้ำได้เวลาเราเปิดสวิตช์อะไรเงี้ยเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะตัวนี้มาอย่างนี้เลยนะคะไม่ได้มีฝาอีกรอบเหมือนกับตัวสีเทานะคะใช้ถ่าน3 ก้อนเหมือนกันตัวนี้มันมีตัวอย่างนี้ด้วยนะคะมันน่าจะดูดน้ำจากพื้นให้พุ่งแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยเห็นไหมเนี่ยจะมีตัวนี้ด้วยนะตัวท่อนี่นะคะตัวนี้ต้องลงเล่นน้ำได้หมดอะค่ะนะคะมอเตอร์อยู่นี่นะคะตรงนี้ก็จะมีท่ออย่างนี้น่าจะเป็นลักษณะดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็พ่นน้ำได้เนี่ยนะก็ไปตามซื้อกันได้ที่แผงนะคะสวัสดีค่ะ